นอนนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่กินกับนอนนะหรือว่าน้องจะทนกินอย่างรวดเร็วอ้วนชอบกินทาโร่รสปลาหมึกอ้วนก็ชอบกินมากเลยนะคะนี่ทาโร่รสธรรมดามีโปรตีนโอเมก้าคอลลาเจน DHA ไม่มีไขมันอันนี้รสใหม่อ้วนชอบมากเผ็ดน้อยรสปลาหมึกกินหมดทุกรอบไม่เหลือแม้แต่เส้นเดียวนี่โชว์คลิปจริงค่ะแมวกินได้เผ็ดน้อยขอขอบคุณผู้สนับสนุนหมูอ้วนบอกอร่อยมาก